ถือพี่จะพังอีกไหมเนี่ยแล้วเนี่ยเร็วเร็วเธอมากับฝนถ้ามือถือพี่พังอ่ะใครจะซื้อให้พี่เนี่ยเจ้านายก็ไม่ซื้อให้อีกแล้วนะเร็วกลับบ้านแล้วกลับบ้านกันกลับบ้านเลยเฮ้ยเร็วอีเนชโอ้โหเพื่อนดีนะเราเดินมาไม่ไกลกันเนี่ย